จับมือจับนั่งล่างจับนั่งล่างเลยโอ้นั่นนะสั้นเลยมองเงียบหัวคอเรียกนะมองเงียบเลยตรงนี้มันจับที่ไหนไม่ได้ไม่ใช่โค้งแบบบอกมันเป็นขอนั่นเล่นขอนั่นตรงนี้
ครับผม
เดี๋ยวจะลองตั้งอะไรง่ายๆคุยจะลองรถปะอันนี้เคยเราไม่ได้ก็ทานไม่ได้ก็ทำเกิดลองปาดมาลองมาแล้วล่ะพอที่อัดมันดีเลยเสียงแบบฟังเลยตามานั่งในเดินข้างครับมือซาวแล้วก็นั่งสีแต่พ่อไปแอบดูพ่อจะไม่ทำอะไรเลยเราดีคานไปแล้วเขาจะไปไหนเขาตอนเขาไปอยู่หมอลำเนี่ยเขาจะไปยังไงเขาไปลองเพลงไหมไปไอ้ฟอร์แมตก็ได้ครับตัวดำไม่ต่ำตัวดำอยู่ในรถมันเป็นตัวดำที่เสียบขาอยู่ไอ้ฟอร์แมตไม่ต่ำมันทางหลังเก่าจะทานไหมก็อยู่ในรถก็ได้ใส่นอนมันต่ำ
ต้นอ่ะต้นว่ามันเล่นพับแล้วมันวาสิมาแล้วมันเล่นปานนี้อยู่ร้านมันเขาไปเฮ็ดไปว่าซั่นเลยบ่ได้มาโกดท้ายคำหนึ่งลงท้ายมันดึงแล้วมันขับบอกทางมันยังไงอ่านเบิร์ดตัวเกมไฟผูกแขนสีขาวที่มันเก่าจนผู้สาวถามว่าอายเป็นหยังจะมักลาเหลือเส้นบางๆก็ยังพอทิ้งบอกกล้าตอบผู้สาวเบิ่งไฟขาวแล้วต้ององค์ยิ้มคำอวยพรยังอุ้มยิ้มเมื่อผูกแขนยังจำในใจผูกเพื่อนใส่ควันมาผูกเพื่อนควายควันคุ้มไทยเงินใดมันมา
ผู้ชายคนนี้ไงยังสวยในทุกเส้นทาง บ่ายก็ทั้งเด็กเดี๋ยวก็ทั้งบ่ายวันนี้อยู่กับพี่ต้านะครับต้าสาวรัตนสินต้องครับสาวรัตนสินครับ FC ครับ FC พี่ต้าตอนเป็นเด็กเปิดแฟลชทำไมครับเปิดแฟลชทำไมครับโอ้มันจำหนายตาได้ปะขึ้นเลยวะว่าสามคำอธิบายบอกต้องบอกเหตุผลไม่มากมายถ้าจุดหมายเจ้าคือจมเท่านั้นก็บอกเป็นทางดอกตีกับหลายปีที่เฮามีอย่างกันเมื่อบ่มีเยื่อใยต่อความฝันก็ถึงวันอายต้องอกหักคงเบิดทางเบิดแน่แล้วน้องบ่มีทางไปต่อแล้วน้องเป็นย้อนนักอายบ่อยากรู้จักแต่เสียใจครั้งเมื่อคิดทอดวันที่ผ่านมาเจ้าตัวหักอายเจ้าทำท่าหักลายจนอายเสื่อสู้เพื่อหักบอกให้เหนื่อยบอกเคยเบื่อบอกเพื่อความฝันเพื่อคำสัญญา
สาใจกับฮักที่พ่ายพังเวลาดีๆของชีวิตที่อายอุทิศเพื่อเฮาทุกอย่างเราเปิดเวลาจ้องฟังไว้ที่ปลายทางคือฮักห่างๆโอ้ยมันเจ็บพังคงเปิดทางเปิดแน่แล้วน้องบอกมีทางไปต่อแล้วน้องเป็นย้อนนักอายบ่อยากรู้จักแต่เสียใจคำเมื่อคิดทอดวันที่ผ่านมาเจ้าตัวว่าฮักอายเจ้าทำท่าฮักหลายจนนายเสือสู้เพื่อฮักบอกให้เหนื่อยบอกให้เบื่อบอกเพื่อความฝันเพื่อคำสัญญาที่บอกผมว่าฮักอายปัดสิไปเบาง่ายๆว่าจบนาความผูกพันเนิ่นนานที่ผ่านมาบอกมีความบอกมีให้เสียวดายอายเพิ่งรู้ว่าวันที่ผ่านมาเจ้าบอกเคยเจ้าบอกเคยบอกเคยหักอายเลยมือสาวนี่มือสาวมามือสาวหมอแคนสาวแขนครับสาวแขนนี่มาด้วยจอมโวยวายหมอแคนจอมโวยวายจอมโวยวายโอ้เช็คเกินเจ็ดเรื่องไม่ค่อยออกเดี๋ยวเอาเช็คกันเลยได้ป่ะดีกว่าไหมดีกว่าป่ะดีกว่าไหมลูกดีกว่าไหมลูกได้ป่ะเฮ้ยว้าวพออยู่นี่แหละที่คำชะโนดดักว่าสองเฮารวมกันสาบานต่อหน้าศาลผู้พันสารวอนผู้สีสุดเป็นสักขีพยานกระทุ่มบานโปรดรับรู้ในคำสัญญาก่อนจากลามุ่งหน้าเมืองอะไรละเดียวใกล้กันสัญญาว่าสิบ่ลายใจยังจำได้อยู่หรือบ่และส่วนอ้ายใจจดจ่อบ่เคยลืมมือนานยังจำมันบ่หวันว่าอายและสองเฮายังบูชาเทียนธูปดอกไม้ไปไหว้กูอย่านำกันและไปใส่เนื้อจงควันจังบ่หันเห็นมาพอมันที่ใจบ้างเราจะ
ห็นเราเติมไหมได้เวลานอนพ่อแม่คุณแม่พ่อแม่คุณครับผมต้องไปเนี่ยครับครับผมขอหน้าคำนะครับ เดี๋ยวว่าสิว่าสนิทกันเด้อน้องให้เธอกับคนหลายใจกันเลยก็ได้ ก็ทั้งหนึ่งแห่งก็มี ตอนนี้นี่ยังเรา
สุดขาวที่มันเก่าจนผู้สาวทางเหลือเส้น ครับพี่ต้าครับพี่ต้า ก็ยัง นี่อาจารย์ต้าเมื่อมิกรัตนศิลป์รุ่นผู้เป็นเด็กน้อยกูละ ออกกระตอก น้ำตา ยอดครับสุดยอดครับ แล้วต้องผมนี้ จะไปอยู่รอบกันแล้วครับปีหน้า คำอวยพรกันอุ้มยิ้ม เตรียมตัวเป็นมือมิกของบอกเครื่องเสียงบอกร้อยคันแล้วนะครับ จาก